มีโลกที่ฝนตกแม่น้ำไหลทะเลสาบเต็มไปหมดแต่ไม่ใช่น้มันคือมีเทนเหลวและมันเย็นจนทำให้น้ำเป็นหินได้ลองนึกภาพคุณยืนอยู่บนชายหาดคลื่นซัดเข้ามาที่เท้าแต่ของเหลวที่สัมผัสเท้าคุณไม่ใช่น้ำมันคือมีเทนเย็นจัดติดลบ179องศาเซลเซียสก้อนกรวดที่อยู่ใต้เท้าคุณไม่ใช่หินมันคือน้ำแข็งที่แข็งเท่าหินแกรนิตท้องฟ้าเหนือหัวคุณไม่สีฟ้ามันสีส้มทึบมองไม่เห็นดวงอาทิตย์มองไม่เห็นดาวเห็นแค่หมอกส้มหนาทึบทุกทิศทางยินดีต้อนรับกลับมาที่มหาสมุทรจักรวาลคืนนี้เราจะพาคุณไปสำรวจสถานที่ที่แปลกประหลาดที่สุดในระบบสุริยะโลกที่ทุกอย่างที่เราคุ้นเคยมันกลับด้านหมดน้ำกลายเป็นหินก๊าซกลายเป็นทะเลสาบและฝนที่ตกลงมาไม่ใช่น้ำเราจะเห็นว่าจักรวาลสร้างโลกแบบเดียวกันแค่ใช้วัตถุดิบต่างกันและถ้ามีสิ่งมีชีวิตที่นี่มันจะเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับชีวิตไปตลอดกาลเตรียมตัวให้ดีเพราะ EP นี้จะพาคุณไปที่ที่ไม่เหมือนที่ไหนเลย EP ที่แล้วเราพูดถึงเอนเซลาดัสดวงจันทร์ตัวน้อยของดาวเสาร์ที่พ่นน้ำสู่อวกาศที่นั่นมีมหาสมุทรน้ำซ่อนอยู่ใต้เปลือกน้ำแข็งเหมือนยูโรปาเหมือนโลกใช้น้ำเป็นตัวกลางของชีวิตแต่วันนี้เราจะไปที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงที่มีทุกอย่างเหมือนโลกฝนตกแม่น้ำไหลทะเลสาบเต็มไปหมดแต่ไม่มีหยดน้ำสักหยดทุกอย่างทำจากมีเทนถ้าเอนเซลาดัสคือโลกที่ซ่อนมหาสมุทรไททันคือโลกที่โชว์มหาสมุทรให้เห็นเลยแค่มหาสมุทรนั้นไม่ได้ทำจากน้ำแล้วมันทำจากอะไรมาดูกันลองนึกภาพดูนะคุณยืนอยู่บนไททันรอบตัวคุณคือภูมิประเทศที่คุ้นเคยแต่แปลกไปหมดเนินทรายสีดำทอดยาวเหมือนทะเลทรายซาฮาราแต่ทรายนี้ไม่ใช่ซิลิก้ามันคือสารอินทรีย์ที่ตกลงมาจากท้องฟ้าไกลออกไปคุณเห็นภูเขาสูงยอดเขาสูงกว่า 3,000 เมตรแต่ภูเขานี้ไม่ได้ทำจากหินมันทำจากน้ำแข็งที่แข็งเท่าหินแกรนิตเพราะที่นี่เย็นจนน้ำกลายเป็นแร่ธาตุแล้วคุณหันไปอีกด้านเห็นทะเลสาบกว้างใหญ่ผิวน้ำไม่สิผิวมีเทนนิ่งสงบมืดสนิทสะท้อนท้องฟ้าสีส้มแม่น้ำสายเล็กๆไหลจากเนินเขาลงสู่ทะเลสาบเหมือนแม่น้ำบนโลกทุกอย่างแค่เปลี่ยนน้ำเป็นมีเทนและสิ่งที่บ้าที่สุดแรงโน้มถ่วงที่นี่ต่ำกว่าโลก7เท่าแต่บรรยากาศหนากว่าโลก 1.5 เท่าถ้าคุณติดปีกเข้ากับแขนแล้วกระพือคุณบินได้จริงๆเหมือนนกเหนือทะเลสาบมีเทนใต้ท้องฟ้าสีส้มนี่ไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์มันคือฟิสิกส์ล้วนๆแต่ไททันคืออะไรกันแน่ไททันคือดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์และเป็นดวงจันทร์ใหญ่อันดับ2ในระบบสุริยะรองจากแกนิมีดของดาวพฤหัสมันใหญ่กว่าดาวพุธด้วยซ้ำถ้ามันโคจรรอบดวงอาทิตย์แทนดาวเสาร์เราคงเรียกมันว่าดาวเคราะห์ไปแล้วแต่มันดันเป็นแค่ดวงจันทร์ที่ใหญ่กว่าดาวเคราะห์แต่สิ่งที่ทำให้ไททันพิเศษไม่ใช่ขนาดมันคือบรรยากาศไททันเป็นดวงจันทร์เพียงดวงเดียวในบรรดาดวงจันทร์กว่า200ดวงในระบบสุริยะที่มีบรรยากาศหนาแน่นและไม่ใช่แค่หนามันหนากว่าบรรยากาศโลก 1.5 เท่านั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าคุณไปยืนบนไททันคุณไม่ต้องใส่ชุดอวกาศแบบแรงดันแค่ใส่เสื้อกันหนาวๆกับหน้ากากออกซิเจนก็พอคุณเดินได้เลยเหมือนเดินบนโลกแค่ต้องทนความหนาวที่ติดลบ179องศาเซลเซียสไททันถูกค้นพบในปี 1655 โดยคริสเตียนไฮเกนส์นักดาราศาสตร์ชาวดัตช์เขามองผ่านกล้องโทรทัศน์แล้วเห็นจุดสว่างเล็กๆข้างดาวเสาร์ตอนนั้นไม่มีใครรู้เลยว่ามันคือดวงจันทร์ที่มีบรรยากาศมีฝนตกมีทะเลสาบต้องรอเกือบ350 ปีกว่ามนุษย์จะส่งยานไปเห็นมันจริงๆด้วยตาตัวเอง
แต่เดี๋ยวก่อนจะไปต่อหยุดคิดดูสักครู่ถ้ามีสิ่งมีชีวิตบนไททันมันอาจคิดว่าโลกเป็นนรกร้อนเกินไปแห้งเกินไปและมีของเหลวแปลกๆที่เรียกว่าน้ำสำหรับมันมีเทนคือสิ่งธรรมดาและน้ำคือสิ่งประหลาดเรามองจักรวาลผ่านสายตาของโลกแต่จักรวาลไม่ได้สร้างมาเพื่อโลกมาดูกันว่าจักรวาลสร้างไททันขึ้นมาได้ยังไงและมนุษย์ค้นพบความจริงเกี่ยวกับมันได้อย่างไรเรื่องราวของไททันเริ่มเปิดเผยจริงๆเมื่อมนุษย์ส่งยานไปสำรวจและนี่คือภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การสำรวจอวกาศปี 1997 NASA ร่วมกับ ESA ของยุโรปปล่อยยานคาสซินีเฮเกนส์ออกจากโลกมันเป็นยานสำรวจที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยส่งไปยังดาวเคราะห์ชั้นนอกหนักเกือบ6 ตันสูงเท่าตึก2 ชั้นเป้าหมายหลักคือดาวเสาร์และระบบดวงจันทร์ของมันแต่คาสซินีไม่ได้ไปคนเดียวมันพกผู้โดยสารพิเศษไปด้วยยานลงจอดขนาดเล็กชื่อไฮเกนส์ตั้งตามชื่อคริสเตียนไฮเกนส์คนที่ค้นพบไททันเมื่อ342 ปีก่อนการเดินทางใช้เวลานานเกือบ7 ปีคาสซินีต้องแวะเอาแรงโน้มถ่วงจากดาวศุกร์2 ครั้งโลก1 ครั้งและดาวพฤหัส1 ครั้งเพื่อเร่งความเร็วจนเพียงพอระยะทางกว่า 3,500 ล้านกิโลเมตรลองนึกภาพยานขนาด6 ตันบินวนรอบดาวเคราะห์4 ดวงใช้เวลา7 ปีเพื่อไปให้ถึงดาวเสาร์มันคือการเดินทางที่ต้องอาศัยทั้งความอดทนและความแม่นยำสุดขีดวันที่ 1 กรกฎาคม 2004 คาสซินีเข้าสู่วงโคจรดาวเสาร์สำเร็จหลังจากเดินทางข้ามระบบสุริยะมาเกือบทศวรรษและเมื่อมันมองไปที่ไททันผ่านเรดาร์ที่ทะลุผ่านบรรยากาศหนาทึบสิ่งที่มันเห็นเปลี่ยนทุกอย่างแต่ภารกิจที่ทำให้ขนลุกที่สุดยังไม่ได้เริ่มคาสซินีเป็นแค่พาหนะผู้โดยสารตัวจริงกำลังรอเวลาของมันวันคริสต์มาสปี 2004 ไฮแกนส์แยกตัวจากคาสซินีมุ่งหน้าสู่ไททันยานลงจอดขนาดเล็กนี้หนักแค่320 กิโลกรัมกำลังจะทำสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนลงจอดบนดวงจันทร์ในระบบสุริยะชั้นนอกวันที่ 14 มกราคม 2005 ไฮแกนส์พุ่งเข้าสู่บรรยากาศไททันด้วยความเร็ว 6 กิโลเมตรต่อวินาทีโลความร้อนเรืองแสงบรรยากาศหนาทึบเบรกยานลมฉู่ชีพกลางไฮแกนส์เริ่มร่อนหลงช้าๆผ่านเมฆมีเทนสีส้มหนาทึบการลงจอดใช้เวลา 2 ชั่วโมง 27 นาทีตั้งแต่เข้าบรรยากาศจนถึงพื้นผิวตลอดทางไฮเกนส์ถ่ายภาพวัดอุณหภูมิวัดแรงดันวิเคราะห์องค์ประกอบบรรยากาศและส่งข้อมูลกลับมาตลอดตอนอยู่สูงมองเห็นแค่เมฆหนาทึบสีส้มทั่วไปหมดไม่เห็นอะไรเลยแต่พอเจาะผ่านชั้นเมฆลงมาภาพที่ปรากฏมันเหลือเชื่อเนินเขาหุบเขาและร่องน้ำที่เห็นชัดเจนมากร่องน้ำที่เกิดจากมีเทนเหลวไหลกัดเซาะมันเหมือนมองภาพถ่ายดาวเทียมของโลกเลยแค่ทุกอย่างสีส้มและสีน้ำตาลเข้มพอลงถึงพื้นไฮเกนส์ถ่ายภาพแรกจากพื้นผิวไททันภาพนั้นทำให้โลกทั้งโลกตกใจมันเห็นก้อนกรวดกลมๆกระจายอยู่บนพื้นเหมือนก้อนหินริมแม่น้ำบนโลกเลยแต่ก้อนกรวดเหล่านี้ไม่ใช่หินมันคือน้ำแข็งที่อุณหภูมิ-179 องศาน้ำแข็งมีความแข็งเทียบเท่าหินแกรนิตวิกกันส์ส่งข้อมูลกลับมาได้72 นาทีหลังลงจอดแล้วก็เงียบไปตลอดกาลแบตเตอรี่หมดสัญญาณดับไม่มีใครได้ยินจากมันอีกเลยตอนนี้มันยังนอนอยู่ที่นั่นบนพื้นผิวไททันคนเดียวไกลจากโลก 1,200 ล้านกิโลเมตรแต่72 นาทีนั้นเพียงพอมันเปลี่ยนทุกอย่างที่เรารู้เกี่ยวกับไททันและมันพิสูจน์ว่าการลงจอดที่ไกลที่สุดที่มนุษย์เคยทำมันคุ้มค่าทุกเซนทุกปีที่รอคอยขณะที่ไฮแกนส์นอนเงียบบนพื้นผิวคาสซินียังคงโคจรรอบดาวเสาร์สำรวจไททันอย่างต่อเนื่องอีก13 ปีใช้เรดาร์ที่ทะลุผ่านบรรยากาศหนาทึบแผนที่พื้นผิวไททันค่อยๆปรากฏขึ้นครั้งละชิ้นครั้งละส่วนและสิ่งที่คาสซินีเห็นมันเปลี่ยนวิทยาศาสตร์ไปเลยไท
ทาซินีพบทะเลสาบมีเทนและอีเทนกว่า 400 แห่งบนผิวไททันไม่ใช่ร่องรอยเก่าๆนะมีของเหลวอยู่จริงๆตอนนี้มีแม่น้ำไหลเข้ามีคลื่นมีฤดูกาลที่ระดับน้ำเปลี่ยนแปลงไททันมีไฮโดรโลจีที่ทำงานอยู่จริงๆเหมือนโลกทะเลสาบส่วนใหญ่กระจุกอยู่ที่ขั้วเหนือของไททันบางแห่งเล็กแค่ไม่กี่กิโลเมตรเหมือนบ่อน้ำในทะเลทรายบางแห่งใหญ่มากใหญ่จนต้องเรียกว่าทะเลไม่ใช่ทะเลสาบแต่ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดชื่อว่า Kraken Mare Kraken Mare ใหญ่กว่าทะเลแคสเปียนบนโลกทะเลปิดที่ใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ Kraken Mare คือมหาสมุทรมีเทนขนาดมหึมาลึกกว่า 300 เมตรกว้างกว่า 1,170 กิโลเมตรลองนึกภาพมหาสมุทรที่ไม่ใช่น้ำแต่ใหญ่พอที่จะใช้คำว่ามหาสมุทรแต่ที่เหลือเชื่อที่สุดคือไททันมีวงจรมีเทนที่ทำงานเหมือนวงจรน้ำบนโลกเป๊ะเลยมีเทนระเหยจากทะเลสาบลอยขึ้นไปเป็นเมฆตกลงมาเป็นฝนไหลรวมตัวเป็นแม่น้ำไหลลงสู่ทะเลสาบแล้ววนใหม่เหมือนวงจรน้ำบนโลกทุกประการแค่เปลี่ยนน้ำเป็นมีเทนและฝนมีเทนบนไททันไม่เหมือนฝนบนโลกเลยเม็ดฝนมีเทนใหญ่กว่าเม็ดฝนบนโลกหลายเท่าเพราะแรงโน้มถ่วงต่ำหยดมีเทนค่อยๆโตขึ้นในเมฆจนใหญ่มากก่อนจะตกลงมาและมันตกช้ามากเพราะบรรยากาศหนาแรงโน้มถ่วงต่ำหยดมีเทนลอยและล่องลงมาช้าๆเหมือนหิมะตกในสโลโมชันลองนึกภาพยืนอยู่กลางฝนมีเทนหยดใหญ่ๆค่อยๆตกลงมารอบตัวช้าๆเหมือนอยู่ในความฝันแต่ฝนบนไททันไม่ได้ตกบ่อยนะฤดูกาลบนไททันยาวนานมาก1 ปีบนไททันเท่ากับ 29.5 ปีบนโลก1 ฤดูกินเวลากว่า 7 ปีฝนอาจตกที่1เว้นเป็นปีๆแต่พอตกทีมันตกหนักมากเหมือนมรสุมมีเทนขนาดยักษ์ที่ท่วมทุกอย่างตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนหยุดคิดดูสักครู่ถ้ามีสิ่งมีชีวิตบนไททันมันอาจคิดว่าโลกเป็นนรกร้อนจนของเหลวของมันหายไปหมดแห้งจนไม่มีเทนเหลือและมีของเหลวอันตรายที่เรียกว่าน้ำของเหลวที่กัดกร่อนทุกอย่างสำหรับสิ่งมีชีวิตบนไททันโลกเราอาจเป็นดาวเคราะห์ที่น่ากลัวที่สุดในระบบสุริยะแต่สำหรับเราไททันต่างหากที่ดูแปลกทั้งที่จริงๆแล้วมันคือเหรียญคนละด้านของกฎฟิสิกส์เดียวกันจักรวาลใช้กฎเดียวกันแค่เปลี่ยนวัตถุดิบและภูมิประเทศของไททันก็พิสูจน์เรื่องนี้ได้ดีมันมีเนินทรายมีภูเขามีที่ราบเหมือนโลกแต่ทุกอย่างทำจากวัตถุดิบที่ต่างออกไปทรายบนไททันไม่ใช่ซิลิก้าแบบโลกมันคือสารอินทรีย์ที่เรียกว่าโทลินโมเลกุลที่เกิดจากแสงอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ทำปฏิกิริยากับมีเทนและไนโตรเจนในบรรยากาศแล้วตกลงมาสู่พื้นผิวเป็นฝุ่นละเอียดสะสมเป็นเนินทรายมาหลายพันล้านปีเนินทรายเหล่านี้สูงกว่า100 เมตรยาวเป็น100 กิโลเมตรดูจากอวกาศเหมือนทะเลทรายซาฮาราเลยแต่ทรายสีเข้มเกือบดำและลมที่พัดมันไม่ใช่อากาศแบบโลกมันคือไนโตรเจนหนาแน่นที่พัดผ่านพื้นผิวส่วนภูเขาบนไททันก็ไม่ได้ทำจากหินมันทำจากน้ำแข็งที่แข็งเท่าหินแกรนิตที่อุณหภูมินี้ยอดเขาสูงสุดที่วัดได้สูงประมาณ 3,337 เมตรลองนึกภาพภูเขาน้ำแข็งขนาดใกล้เคียงภูเขาไฟฟูจิบนโลกที่เย็นจนจินตนาการไม่ถึงแต่ไททันมีความลับอีกชั้นหนึ่งลึกลงไปใต้พื้นผิวใต้เนินทรายใต้ทะเลสาบมีเทนใต้เปลือกน้ำแข็งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าไททันมีมหาสมุทรน้ำซ่อนอยู่ข้างในเหมือนยูโรปาเหมือนเอนเซลาดัสนั่นหมายความว่าไททันมีของเหลว2 ชั้นบนผิวคือทะเลสาบมีเทนใต้ผิวคือมหาสมุทรน้ำมันเหมือนโลก2 โลกซ้อนกันโลกมีเทนอยู่ข้างบนโลกน้ำอยู่ข้างล่างไม่มีที่ไหนในระบบสุริยะที่มีโครงสร้างแบบนี้ยูโรปามีมหาสมุทรใต้น้ำแข็งเอนเซลาดัสก็มีแต่มีแค่ชั้นเดียวไททันมี2 ชั้นมันคือโลกที่ซับซ้อนที่สุด
ที่เราเคยเจอ มหาสมุทรใต้ผิวนี้อาจเป็นน้ำผสมแอมโมเนียซึ่งทำหน้าที่เหมือนสารกันเยือกแข็งช่วยให้น้ำไม่แข็งตัวแม้อุณหภูมิจะต่ำมากแรงไทดัลจากดาวเสาร์ก็ช่วยสร้างความร้อนภายในเหมือนที่ดาวพฤหัสทำกับยูโรปาและเอนเซลาดัสและตรงกลางสุดคือแกนหินขนาดใหญ่ไททันจึงเป็นโลกที่มีทุกอย่างบรรยากาศหนาทะเลสาบมีเทนบนผิวเปลือกน้ำแข็งมหาสมุทรน้ำใต้ผิวและแกนหิน5ชั้นซ้อนกันมันสมบูรณ์แบบในความแปลกและยังมีอีกคาสซินีพบหลักฐานของภูเขาไฟน้ำแข็งหรือที่เรียกว่าไครโอวอลคาโนบนไททันภูเขาไฟที่ไม่ได้พ่นลาวาร้อนแต่พ่นน้ำแข็งและแอมโมเนียเหลวออกมาจากใต้ผิวลองนึกภาพภูเขาไฟที่ปะทุแต่แทนที่จะเป็นลาวาสีแดงสิ่งที่พุ่งออกมาคือน้ำแข็งและของเหลวเย็นจัดมันคือภูเขาไฟกลับด้านบนโลกกลับด้านทุกอย่างบนไททันมันกลับด้านหมดเราเห็นภูมิประเทศแล้วเห็นวงจรของเหลวแล้วเห็นโครงสร้างภายในแล้วตอนนี้มาถึงคำถามที่ทุกคนรอมีสิ่งมีชีวิตบนไททันไหมคำตอบสั้นๆคือเรายังไม่รู้แต่คำตอบยาวๆน่าตื่นเต้นกว่านั้นมากเพราะถ้ามีสิ่งมีชีวิตบนไททันมันจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างจากทุกอย่างที่เราเคยจินตนาการไม่ใช่แค่ต่างรูปร่างแต่ต่างเคมีพื้นฐานเลยบนโลกสิ่งมีชีวิตทุกชนิดใช้น้ำเป็นตัวทำละลายหายใจออกซิเจนใช้น้ำตาลเป็นเชื้อเพลิงตั้งแต่แบคทีเรียจิ๋วจนถึงวาฬสีน้ำเงินทุกชีวิตบนโลกใช้สูตรเดียวกันแต่ในปี 2015 นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยคอร์เนลตีพิมพ์งานวิจัยที่เสนอว่าสิ่งมีชีวิตบนไททันอาจใช้สูตรที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงใช้มีเทนเหลวแทนน้ำเป็นตัวทำละลายหายใจไฮโดรเจนแทนออกซิเจนและกินอะเซทิลีนแทนน้ำตาลลองนึกภาพสิ่งมีชีวิตที่ดูดไฮโดรเจนเข้าไปเผาผลาญอะเซทิลีนเป็นพลังงานแล้วปล่อยมีเทนออกมามันคือกระจกสะท้อนของชีวิตบนโลกเลยโลกเราหายใจออกซิเจนกินน้ำตาลปล่อย CO2 สิ่งมีชีวิตบนไททันอาจหายใจไฮโดรเจนกินอะเซทิลีนปล่อยมีเทนสมมาตรกันเป๊ะพวกเขายังเสนอว่าเยื่อหุ้มเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้อาจทำจากอะคริโลไนไตรแทนที่จะเป็นลิปิดแบบโลกเป็นเซลล์ที่ทำงานในมีเทนเหลวแทนน้ำทุกอย่างต่างหมดแต่หลักการเดียวกันสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวตามสิ่งที่จักรวาลให้มาแต่นี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีมีหลักฐานที่น่าขนลุกในปี 2010 นักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ข้อมูลจากคาสซินีพบสิ่งผิดปกติ2 อย่างแรกไฮโดรเจนบนพื้นผิวไททันหายไปอย่างอธิบายไม่ได้มันลดลงเมื่อเข้าใกล้พื้นผิวเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังใช้มันอยู่กำลังหายใจมันอย่างที่2อะเซทิลีนบนพื้นผิวน้อยกว่าที่ควรจะเป็นมากตามการคำนวณควรมีเยอะเพราะแสงอาทิตย์สร้างมันขึ้นมาในบรรยากาศตลอดเวลาแต่พอมาถึงพื้นผิวมันหายไปเหมือนมีอะไรกำลังกินมันอยู่ไฮโดรเจนหายไปอะเซทิลีนหายไปพอดีกับที่สิ่งมีชีวิตแบบไททันต้องการหายใจไฮโดรเจนกินอะซิทิลีนมันเป็นแค่ความบังเอิญหรือเป็นร่องรอยของบางสิ่งแน่นอนมันอาจเป็นแค่กระบวนการทางเคมีที่เรายังไม่เข้าใจไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนพูดว่านี่คือหลักฐานของชีวิตแน่นอนแต่มันเป็นเบาะแสที่น่าตื่นเต้นมากน่าตื่นเต้นพอที่นาซาตัดสินใจส่งยานไปหาคำตอบยานนั้นชื่อ Dragonfly โดรนนิวเคลียร์ที่จะบินสำรวจไททันเหมือนเฮลิคอปเตอร์กำหนดปล่อยปี 2028 ถึงไททันปี 2034 มันจะบินจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งระยะทางหลายร้อยกิโลเมตรเก็บตัวอย่างวิเคราะห์เคมีหาร่องรอยของชีวิต Dragonfly จะบินได้เพราะบรรยากาศหนาและแรงโน้มถ่วงต่ำสภาพเดียวกับที่ทำให้มนุษย์ติดปีกแล้วบินได้นาซาใช้ฟิสิกส์แปลกๆของไททันเป็นข้อได้เปรียบเปลี่ยนโลกประหลาดนี้ให้เป็นสนามบินสำหรับโดรนนิวเคลียร์เปรียบเทียบกันดู Ingenuity เฮลิคอปเตอร์บนดาวอังคารต้องดิ้นรนมากเพราะบรรยากาศดาวอังคารบางมากแต่ Dragonfly บนไททันมันจะบินสบายๆเพราะอากาศหนาและแรงโน้มถ่วงต่ำบางที
โลกที่แปลกที่สุดกลับเป็นโลกที่ง่ายที่สุดสำหรับการบินและบางที Dragonfly จะเป็นยานที่ตอบคำถามที่มนุษยชาติถามมาตลอดเราอยู่คนเดียวในจักรวาลจริงหรือตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนหยุดคิดดูจริงๆเกี่ยวกับสิ่งที่เราเพิ่งพูดกันเราส่งยานไปหาชีวิตบนไททันแต่เราหาอะไรเราหาชีวิตแบบที่เรารู้จักชีวิตที่ใช้น้ำใช้คาร์บอนใช้ DNA แต่ถ้าชีวิตบนไททันไม่ได้ใช้สิ่งเหล่านี้เลยล่ะถ้ามันใช้ระบบที่เราไม่เคยคิดถึงไม่เคยจินตนาการเราหาชีวิตที่คล้ายเราแต่ชีวิตที่ไม่คล้ายเราเลยอาจมีอยู่เต็มจักรวาลและเราไม่รู้จักมันเพราะเราไม่รู้จะหาอะไรลองคิดดูถ้าปลาในทะเลลึกส่งนักสำรวจไปหาชีวิตบนบกมันจะหาอะไรมันจะหาสิ่งมีชีวิตที่หายใจในน้ำว่ายน้ำมีเหงือกมันจะเดินผ่านป่าทั้งป่าโดยไม่รู้ว่ามีชีวิตอยู่รอบตัวเพราะมันไม่รู้จักชีวิตที่หายใจอากาศเดินด้วยขามีปอดเราอาจเป็นปลาตัวนั้นกำลังเดินผ่านจักรวาลที่เต็มไปด้วยชีวิตโดยไม่รู้จักมันเลยเพราะเราหาแค่สิ่งที่เราคุ้นเคยนี่คือปัญหาที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า observation bias อคติจากการสังเกตเราออกแบบเครื่องมือหาชีวิตตามนิยามของเราแต่จักรวาลไม่ได้อ่านตำราชีววิทยาของเราทีนี้ลองมองกลับมาที่โลกของเราสักครู่เรามักคิดว่าโลกคือมาตรฐานคือปกติและที่อื่นคือแปลกแต่จริงๆแล้วโลกไม่ได้ปกติเลยโลกคือจุดบรรจบที่พิเศษมากบนไททันน้ำคือหินมีเทนคือน้ำความจริงเปลี่ยนไปตามที่เรายืนสิ่งที่เป็นของเหลวที่หนึ่งกลับเป็นของแข็งที่อีกที่หนึ่งสิ่งที่เป็นก๊าซที่หนึ่งกลับเป็นทะเลสาบที่อีกที่หนึ่งไม่มีอะไรเป็นสากลจริงๆทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าเรายืนตรงไหนในจักรวาลโลกเรานั่งอยู่ตรงกลางพอดีไม่ร้อนเกินไปไม่เย็นเกินไปน้ำเป็นของเหลวได้คาร์บอนสร้างโมเลกุลซับซ้อนได้ทุกอย่างลงตัวพอดีเหมือนจักรวาลหมุนวอลลุ่มทุกอย่างมาที่ตำแหน่งกลางพอดีแต่ไททันก็มีจุดลงตัวของมันแค่คนละจุดกับโลกที่อุณหภูมิ-179 องศามีเทนเป็นของเหลวได้น้ำเป็นแร่ธาตุแข็งสารอินทรีย์ตกลงมาจากฟ้าเหมือนหิมะทุกอย่างก็ลงตัวแค่ลงตัวแบบอื่นบางทีความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดของเราคือการคิดว่าลงตัวมีแค่แบบเดียวแบบของโลกแต่จักรวาลอาจมีจุดลงตัวหลายพันแบบหลายล้านแบบที่เราไม่เคยนึกถึงตอนนี้ถ้ามองภาพใหญ่ตลอด3 EP ที่ผ่านมาเราเห็นอะไรบางอย่างที่น่าทึ่ง EP 01ยูโรปามหาสมุทรน้ำเค็มขนาดมหึมาซ่อนอยู่ใต้เปลือกน้ำแข็งหนาหลายกิโลเมตรมหาสมุทรที่อาจมีน้ำมากกว่าโลกทั้งใบรวมกันแต่เราไม่เคยเห็นมันเพราะมันซ่อนอยู่ข้างใน EP 02 Enceladus มหาสมุทรที่ไม่ยอมซ่อนมันพ่นตัวเองออกมาสู่อวกาศผ่านรอยแยกที่ขั้วใต้พุ่งขึ้นไปสูงหลายร้อยกิโลเมตรประกาศให้จักรวาลรู้ว่าที่นี่มีน้ำที่นี่มีเคมีที่ชีวิตต้องการ EP 03ไททันมหาสมุทรที่ไม่ต้องซ่อนเลยมันอยู่บนผิวดาวเลยเห็นด้วยตาเปล่าแค่มันไม่ใช่น้ำมันคือมีเทนเหลวทะเลสาบกว่า400แห่งแม่น้ำฝนวงจรของเหลวครบวงจรมองเห็นไหมยูโรปามหาสมุทรซ่อนใต้น้ำแข็งเอนเซลาดัสมหาสมุทรที่พ่นออกมาไททันมหาสมุทรบนผิวดาว3แบบ3สไตล์แต่หัวใจเดียวกันจักรวาลเต็มไปด้วยของเหลวและนี่แค่ดวงจันทร์ของดาวเสาร์กับดาวพฤหัสยังไม่นับดาวเคราะห์อีกหลายพันล้านดวงในกาแล็กซีถ้าแค่ระบบสุริยักษ์ของเรามีมหาสมุทรซ่อนอยู่ทุกที่ทั้งจักรวาลจะมีมหาสมุทรกี่แห่งคำตอบอาจทำให้เราตกใจมหาสมุทรอาจเป็นสิ่งธรรมดาที่สุดในจักรวาลไม่ใช่สิ่งพิเศษแบบที่เราเคยคิดแต่ตอนนี้ผมอยากพาคุณไปไกลกว่านั้นอีก
ไกลกว่ามีเทน ไกลกว่าน้ำไปถึงคำถามที่ใหญ่ที่สุด ถ้าชีวิตไม่ต้องการน้ำเลยล่ะ ไม่ต้องการมีเทนด้วย ไม่ต้องการของเหลวใดๆเลย มีคำเรียกอคตินี้ว่าคาร์บอนชอฟินิซึมความลำเอียงคาร์บอน เราเชื่อว่าชีวิตต้องอาศัยคาร์บอนเป็นฐาน เพราะชีวิตบนโลกเป็นแบบนั้น แต่ทำไมต้องเป็นคาร์บอน ซิลิคอนธาตุที่อยู่ใต้คาร์บอนในตารางธาตุมีคุณสมบัติคล้ายกันมาก สร้างพันธะได้4พันธะเหมือนกัน สร้างโมเลกุลซับซ้อนได้เหมือนกัน บนโลกที่ร้อนกว่านี้มากหรือเย็นกว่านี้มากซิลิคอนอาจทำงานได้ดีกว่าคาร์บอนด้วยซ้ำลองจินตนาการสิ่งมีชีวิตซิลิคอนที่ร่างกายทำจากซิลิเกตหายใจในบรรยากาศที่ร้อนจัดหลายร้อยองศาอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ที่เราจะมองเป็นนรกแต่สำหรับมันคือบ้านที่สมบูรณ์แบบหรือจินตนาการไกลกว่านั้นชีวิตที่ไม่ต้องการร่างกายเลยชีวิตที่เป็นรูปแบบของพลังงานหรือสนามแม่เหล็กหรือโครงสร้างในพลาสมาของดาวฤกษ์เราอาจคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่เราเคยคิดแบบเดียวกันกับชีวิตในมีเทนด้วยจนไททันทำให้เราเปลี่ยนใจทุกครั้งที่เราค้นพบสิ่งใหม่ขอบเขตของเป็นไปได้ก็ขยายออกไปยูโรปาทำให้เรารู้ว่าชีวิตอาจอยู่ได้โดยไม่ต้องมีแสงอาทิตย์เอนเซลาดัสทำให้เรารู้ว่ามหาสมุทรซ่อนอยู่ในที่ที่ไม่คาดคิดไททันทำให้เรารู้ว่าชีวิตอาจไม่ต้องการน้ำเลยแล้ว EP ถัดไปจะทำให้เรารู้อะไรถ้าทุกครั้งคำตอบคือมากกว่าที่เราคิดบางทีคำถามที่แท้จริงไม่ใช่มีชีวิตนอกโลกไหมแต่คือทำไมเราถึงคิดว่าไม่มีทีนี้มาสรุปสิ่งที่ไททันสอนเราไททันสอนเราว่าจักรวาลมีแบบแปลนอยู่ชุดหนึ่งฝนแม่น้ำทะเลสาบภูเขาเนินทรายฤดูกาลวงจรของเหลวทุกอย่างนี้คือแบบแปลนมาตรฐานแต่จักรวาลไม่ได้ระบุว่าต้องใช้วัตถุดิบอะไรบนโลกวัตถุดิบคือน้ำและหินซิลิเกตบนไททันวัตถุดิบคือมีเทนและน้ำแข็งเหมือนสถาปนิก2 คนที่ได้แบบแปลนบ้านเดียวกันแต่คนหนึ่งใช้อิฐและปูนอีกคนใช้ไม้และหญ้าบ้านดูต่างแต่โครงสร้างเดียวกันนี่คือสิ่งที่ลึกซึ้งมากมันหมายความว่ากฎฟิสิกส์ที่ควบคุมจักรวาลไม่ได้สนใจว่าจะใช้วัตถุดิบอะไรมันแค่ทำงานของมันแรงโน้มถ่วงดึงของเหลวลงที่ต่ำไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือมีเทนความร้อนทำให้ของเหลวระเหยไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือมีเทนลมพัดทรายไม่ว่าจะเป็นซิลิก้าหรือโทลินกฎเดียวกันสร้างโลกที่ดูเหมือนกันจากวัตถุดิบที่ต่างกันสิ้นเชิงและนั่นอาจหมายความว่าทุกที่ในจักรวาลที่มีเงื่อนไขถูกต้องไม่ว่าวัตถุดิบจะเป็นอะไรกฎฟิสิกส์ก็จะสร้างโลกที่มีฝนตกมีแม่น้ำไหลมีทะเลสาบเสมอจักรวาลไม่ได้สร้างโลกเดียวมันสร้างโลกเป็นล้านแค่ใช้ส่วนผสมต่างกันและเราจะไม่หยุดแค่จินตนาการเราจะไปหาคำตอบจริงๆ Dragonfly ภารกิจที่จะเปลี่ยนทุกอย่างยานโดรนนิวเคลียร์ที่นาซาจะส่งไปไททันกำหนดปล่อยเดือนกรกฎาคม 2028 มันจะเดินทางผ่านอวกาศ 6 ปีก่อนจะถึงไททันในปี 2034 Dragonfly ไม่ใช่รถโรเวอร์ที่คลานไปบนพื้นมันคือเฮลิคอปเตอร์ 8 ใบพัดขับเคลื่อนด้วยพลังนิวเคลียร์จาก RTG เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเทอร์โมอิเล็กทริกจากไอโซโทปกัมมันตรังสีพลังงานเดียวกับที่ขับเคลื่อน Curiosity และ Perseverance บนดาวอังคารมันจะลงจอดที่แชงกรีลาทุ่งเนินทรายอินทรีย์ขนาดมหึมาใกล้เส้นศูนย์สูตรของไททันจุดลงจอดที่เลือกเพราะมีสารอินทรีย์ซับซ้อนสะสมมาหลายพันล้านปีเหมือนลงจอดบนกองเคมีที่อาจเป็นก้าวแรกสู่ชีวิตจากนั้น Dragonfly จะเริ่มบินจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งแต่ละครั้งบินไกลได้หลายกิโลเมตรตลอดภารกิจ 2 ปี 9 เดือนมันจะบินรวมระยะทางกว่า 175 กิโลเมตรมากกว่าโรเวอร์ทุกคันที่เคยสำรวจดาวอังคารรวมกันเป้าหมายสุดท้ายคือหลุมอุกกาบาตเซลเครเทอร์
หลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ที่เคยถูกพุ่งชน ความร้อนจากการชนทำให้น้ำแข็งได้ผิวละลายผสมกับสารอินทรีย์บนผิวสร้างสภาพแวดล้อมที่อาจเป็นแหล่งกำเนิดชีวิตเหมือนซุปชีวเคมีขนาดยักษ์ Dragonfly มีเครื่องมือวิเคราะห์ครบ Mass Spectrometer เครื่องวัดรังสีแกัมมาสถานีอุตุนิยมวิทยากล้องถ่ายภาพและเซ็นเซอร์แผ่นดินไหวมันจะวิเคราะห์ทุกอย่างตั้งแต่เม็ดทรายไปจนถึงบรรยากาศหาโมเลกุลที่อาจเป็นหลายเซนของชีวิตลองนึกภาพปี 2034 โดรนนิวเคลียร์บินเหนือทะเลทรายมีเทนใต้ท้องฟ้าสีส้มส่งข้อมูลกลับมาหาเราข้อมูลที่อาจตอบคำถามที่มนุษยชาติถามมาตลอดหลายพันปีเราอยู่คนเดียวไหมทุกคนครับเราเดินทางมาไกลมากแล้วจากอุณหภูมิ-179 องศาถึงหยดฝนมีเทนที่ตกช้าๆจากภูเขาน้ำแข็งที่แข็งเท่าหินแกรนิตถึงทะเลสาบมีเทนที่ใหญ่กว่าทะเลแคสเปียนจากยานฮิวแกนส์ที่นอนเงียบอยู่คนเดียวถึง Dragonfly ที่กำลังจะบินไปหาคำตอบแต่สิ่งที่ทำให้ผมคิดไม่หยุดเกี่ยวกับไททันไม่ใช่เรื่องวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ตัวเลขไม่ใช่ข้อมูลมันคือเรื่องนี้บนไททันมีฝนตกฝนที่ตกลงมาจากเมฆสีส้มตกช้าๆหยดใหญ่ๆมันไม่ใช่น้ำแต่มันคือฝนมีแม่น้ำไหลแม่น้ำที่กัดเซาะหุบเขาสร้างสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไหลคดเคี้ยวเหมือนแม่น้ำบนโลกมันไม่ใช่น้ำแต่มันคือแม่น้ำมีคลื่นซัดฝั่งคลื่นเล็กๆที่ลมพัดผ่านผิวทะเลสาบมีเทนซัดเข้ามาบนชายหาดน้ำแข็งมันไม่ใช่น้ำแต่มันคือคลื่นทุกอย่างเหมือนโลกยกเว้นว่าทุกอย่างที่เราคุ้นเคยมันกลับด้านน้ำกลายเป็นหินก๊าซกลายเป็นทะเลสาบทรายทำจากเคมีอินทรีย์ที่ตกลงมาจากฟ้าภูเขาทำจากน้ำแข็งภูเขาไฟพ่นน้ำแข็งแทนลาวามันคือโลกในกระจกภาพสะท้อนที่ทุกอย่างสลับด้านและนั่นทำให้ผมเชื่อว่าบางทีจักรวาลก็สร้างโลกแบบเดียวกันแค่ใช้วัตถุดิบต่างกันแค่เปลี่ยนส่วนผสมแต่สูตรเดิมถ้าจักรวาลสร้างฝนสร้างแม่น้ำสร้างทะเลสาบได้จากมีเทนบางทีมันก็สร้างชีวิตจากมีเทนได้เหมือนกันบางทีบนชายหาดน้ำแข็งของไททันใต้ท้องฟ้าสีส้มมีบางสิ่งกำลังเกิดขึ้นบางสิ่งเราเรียกว่าชีวิตถ้าเรารู้จักมันขอบคุณทุกคนที่เดินทางมากับผมจนถึงตรงนี้ถ้าคุณชอบ EP นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเปิดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด EP ถัดไป EP นี้เราเดินทางไปไกลถึงไททันดวงจันทร์ที่อยู่ห่างจากโลก 1,200 ล้านกิโลเมตรเพื่อเห็นโลกกระจกที่ทุกอย่างกลับด้านแต่ก่อนจะไปไกลถึงไททันมีที่ไกลกว่ามากที่เราไม่เคยสำรวจก้นมหาสมุทรของเราเองที่มืดกว่าอวกาศเย็นกว่าน้ำแข็งแรงดันมากกว่าผิวดาวศุกร์และมีสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนมาจากดาวอื่นแต่มันอยู่บนโลกเราลึกลงไปใต้ทะเลหลายกิโลเมตร EP ถัดไปเราจะดำลงไปสำรวจก้นมหาสมุทรโลกสถานที่ที่มนุษย์รู้จักน้อยกว่าผิวดวงจันทร์และสิ่งที่อยู่ที่นั่นจะทำให้คุณตั้งคำถามว่าเราต้องไปไกลถึงดาวอื่นจริงหรือในเมื่อเอเลี่ยนอาจอยู่ใต้เท้าเราตลอดเวลาแล้วพบกันครับมหาสมุทรจักรวาล EP ถัดไป